ชมวันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าน้องภูริเดินไปในป่าเขาเดินเล่นในป่าแล้วเขาเจอกับไซเรนเฮดใจดีแล้วทีนี้ไซเรนเฮดบอกเขาว่าดูหนูมาทำอะไรที่นี่มันดูไม่แข็งแกร่งมากเลยเนาะเดี๋ยวต้นไม้จะล้มทับหนูนะผมแค่เดินเล่นในป่าครับเกิดวันหนึ่งเขาตื่นเช้ามาแล้วเขาก็เดินไปในป่าแล้วเขาก็เจอกับไซเรนเฮดโหดแล้วทีนี้เขาก็โดนกัดกินแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเยอะไปในป่าคนเดียวต้องไม่บอกกับแม่ไปด้วยและสาระบุรีเมื่อกี้บุรีพูดว่าไร้สาระบุรี